เราก็มีความคิดลบๆให้กับตัวเองรู้สึกว่าตัวเองแบบไร้ค่าเหมือนว่าแบบเราอยากจะตายอะไรเงี้ยคือมันเป็นความคิดที่แบบแย่มากๆฉันอยากที่จะหายไปจากโลกนี้ทุกคนจะได้มีความสุขมากขึ้นนอนคิดอยู่กับตัวเองถ้าที่บ้านไม่มีเราดีกว่าไหมอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเราแทบจะเป็นคนโง่ไปเลยเราอายถ้าฉันไปหาหมอแล้วคนจำหน้าได้ว่าฉันเป็นใครล่ะอับอายในการใช้ชีวิตอะเข้าวงการมาอายุ16ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องในวงการเลยตอนนั้นก็ถูกบูลลี่แบบหนักอยู่ไม่เห็นสวยเลยหน้าตาแบบน่าเกลียดพ่อแม่แบบเอาลูกมาทำงานหากินนี่เป็นครั้งแรกเลยที่แจมจะได้มีโอกาสคุยเรื่องนี้กับพี่แล้วทุกๆคนจะได้มีโอกาสฟังมันเป็นเรื่องที่ทุกคนหลายคนเจอแล้วก็ประสบในชีวิตบางคนก็ไม่กล้าเปิดเผยและโดยเฉพาะสังคมไทยสังคมเอเชียอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันน่าอายแต่ตอนนี้เราก็เห็นว่าหลายๆคนโดยเฉพาะในวงการก็ออกมาแชร์ให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวของการเป็นซึมเศร้าพอพี่ฟังเรื่องของแจมจากทีมงานก่อนหน้านี้พี่ก็รู้สึกพี่อยากรู้จริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็เราเยียวยาตัวเองยังไงแล้วขอชื่นชมอันดับแรกเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะมาเปิดเผยเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่กล้าบอกใครใช่ไหมใช่เล่าให้พี่ฟังสิครับคือตอนที่เราเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะคือเราจะไม่ได้ตื่นเช้ามาอีกวันนึงแล้วเราสามารถรู้ได้ว่าแบบฉันผิดปกติฉันต้องไปหาหมอฉันเป็นซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาการมันก็จะมาอยู่เรื่อยๆมันค่อยๆเป็นขึ้นมาโดยที่เราอะไม่รู้ตัวแล้วก็บุคลิกนิสัยหรือว่าการที่เราแบบเปลี่ยนพฤติกรรมอะค่ะมันค่อยๆเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้เลยมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยอะค่ะก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถพบปะผู้คนได้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเจอใครอะไรเงี้ยแม้กระทั่งทำงานก็ไม่อยากรับไม่อยากเจอแฟนคลับไม่อยากเจอคนในที่ทำงานหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนชวนไปกินข้าวหรือทำอะไรไม่เลยเราไม่คุยกับใครเลยเราเหมือนเราเก็บตัวเราตื่นเช้ามาเรานอนอยู่บนเตียงเฉยๆไม่ทำอะไรเลยจริงๆอะค่ะอันนั้นคือเป็นแบบจุดเริ่มที่เป็นแต่ว่าเราอะไม่รู้มันเหมือนกับว่าชีวิตที่ผ่านมาฉันก็สามารถอยู่กับสิ่งที่ต้องทำต่อหน้าหรืออาจจะมีสิ่งที่คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นแล้วก็เดินไปตามสเต็ปแบบที่คิดว่าชีวิตควรจะต้องเป็นแต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงนั้นมันวนอยู่ในหัวหมายถึงว่ามันมีแต่ตั้งคำถามว่าฉันเป็นอะไรหรือบางทีก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรมันเหมือนกับ loss อ่ะมันเหมือนกับหลงทางมันเหมือนกับไปไหนไม่ถูกไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไงมันเป็นอย่างนั้นไหมใช่ค่ะคือมันเหมือนกับเราแทบจะเหมือนเป็นคนโง่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจากการที่เราโตมาขนาดนี้แล้วเราทำงานมาขนาดนี้แล้วมีผ่านเหตุการณ์ในชีวิตอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วเราสามารถรับมือได้ด้วยเหตุผลต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนช่วงที่เป็นเนี่ยเราไม่มีเหตุผลเลยไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้เลยเราจะรู้สึกเนกาทีฟกับตัวเองตลอดเวลาค่ะคือด้วยความที่แจมแบบเป็นพี่คนโตใช่ไหมคะเป็นฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราแบบเราทำงานมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็มีความคิดลบๆให้กับตัวเองอะค่ะรู้สึกว่าตัวเองแบบไร้ค่าเราไม่มีค่าเรารู้สึกว่าแบบเหมือนว่าแบบเราอยากจะตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นความคิดที่แบบแย่มากๆแล้วก็เราทำให้ครอบครัวผิดหวังจากการที่เราไม่ยอมลุกมาทำงานไม่รับงานเลยค่ะแล้วก็เริ่มเบลมตัวเองเนาะใช่ค่ะก็คือแบบไม่ทำอะไรเลยไม่เอาอะไรเลยติดอยู่แต่กับบ้านแล้วก็ทุกคนพยายามเข้าหาเราแต่ว่าเราก็เหมือนผลักใส่เขาไปอะค่ะแล้วเราก็มารู้สึกผิดกับตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยว่าครอบครัวเราแบบช่วยเหลือเรามาขนาดนี้คือบ้านหนูเป็นคนธรรมดากว่าหนูจะมาเป็นดารากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูกับมีความคิดแย่ๆแล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่เอาอะไรแล้วฉันอยากจะนอนหลับตามันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเลิกทุกอย่างในชีวิตอะไรวันเงี้ยที่รู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วมันเป็นยังไงอ่ะพี่รู้ว่าการกลับไปเล่าถึงวันนั้นมันคงจะทำให้แจนต้องหนักใจมากแต่พี่อยากรู้ว่าในช่วงของชีวิตในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงช่วงชีวิตตอนนั้นมันเหมือนมืดไปหมดเลยอะค่ะ
ทั้งที่เรามีคนรอบตัวแต่เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ตัวคนเดียวแล้วเรารู้สึกว่าเป็นภาระให้กับทุกคนเพราะว่าในสิ่งที่ตัวเราเป็นแบบเนี้ยฉันอยากที่จะแบบหายไปซะอยากให้ตัวเองหายไปจากโลกนี้แล้วแบบทุกคนจะได้มีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเป็นความคิดแบบนั้นแล้วมันหยุดคิดแบบนั้นไม่ได้ค่ะล่าสุดก็มีตัวเลขแล้วก็คำบอกกล่าวจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคสของคนฆ่าตัวตายถ้าเขาได้รับการรักษาก่อนหน้านี้เขาก็คงจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ค่ะแต่สิ่งที่พี่สนใจตอนนี้คือเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราได้เห็นไหมว่ามันสะสมมาจากอะไรถ้ามีค่ะแล้วจัดการกับมันยังไงถึงยังจะสามารถนั่งต่อหน้าพี่วูดดี้ได้ถึงวันนี้คือมันเหมือนกับเราเคยมีชีวิตที่แบบอยู่ในจุดที่สูงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่แบบเป็นเด็กกว่าจำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็คือพอหลังจากนั้นน่ะเราก็คิดว่าอยากจะเริ่มแชปเตอร์ใหม่ของชีวิตอะไรเงี้ยเราคิดว่าพอแล้วกับการทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเส้นทางใหม่ของเราคือเราอยากจะทุ่มเทให้กับการเป็นภรรยาของใครสักคนนึงเราอยากที่จะทุ่มสุดตัวให้กับตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วเราเลยรู้สึกว่าเราเลือกทางเดินผิดเราก็เลยคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่เสียสละให้เรามาตลอดแบบแม่เสียสละที่จะแบบออกจากการทำงานของตัวเองเพื่อมาสนับสนุนเราแบบฟูลไทม์เลยอะไรเงี้ยจนเรามาถึงจุดนี้แต่ว่าเราเลือกที่จะทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอสิ่งที่เราคิดว่ามันดีกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเราก็เลยคิดว่าเราตัดสินใจได้แย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันล้มไปหมดจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ดูแบบเรื่องใหญ่โลกแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในสภาวะของอารมณ์ของการเป็นซึมเศร้ามันใหญ่มากๆในตอนนั้นคือเราคิดอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยอะค่ะคือมันจะเหมือนแบบถ้าคนที่มีอารมณ์ปกติอะค่ะเขาก็จะเหมือนแบบโอเคทุกคนมีปัญหาในชีวิตเราสามารถผ่านมันไปได้เครียดหน่อยร้องไห้หน่อยเดี๋ยวมันก็จะจบเราสามารถเวิร์กออกจากตรงนั้นได้แต่ว่าพอมันมีปัญหาเป็นแบบซึมเศร้าเคมีในสมองเรามันผิดปกติไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราวนอยู่ในอ่างแล้วมันเป็นวังวนอยู่แบบนี้แล้วมันออกไม่ได้เลยแล้วมันก็ตอนที่เราเป็นเราก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรถูกไหมคะเราก็คิดว่าแบบฉันจะจัดการกับมันเองได้ปล่อยให้อาการมันหนักขึ้นรวมถึงกับที่เราไม่ได้รับรู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วพอรู้เราก็ไม่กล้าที่จะบอกใครไม่กล้าที่จะทำอะไรกับมันอะไรเงี้ยเพราะเราอายถ้าฉันไปหาหมอแล้วคนจำหน้าได้ว่าฉันเป็นใครล่ะอะไรเงี้ยมันอับอายอะค่ะเหมือนอับอายในการใช้ชีวิตอะจุดเปลี่ยนคือตอนไหนจุดเปลี่ยนก็คือวันที่เราบอกว่าเราอยากจะหายไปอะค่ะนอนคิดอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยว่าแบบถ้าที่บ้านไม่มีเราดีกว่าไหมอะไรเงี้ยขอโทษค่ะไม่เป็นไรจ้ะพี่ขอโทษที่จะต้องมานั่งรื้อฟื้นเนาะแต่พี่คิดว่าวันนี้แจมน่าจะพร้อมที่จะเล่าเรื่องนี้และแจมก็รู้ดีว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยนะครับหลังจากที่เราคิดแบบนั้นนะคะเรานอนอยู่บนเตียงแล้วก็วางโทรศัพท์เอาไว้แล้วมันก็โทรศัพท์มันขึ้น notification ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นข้อความในแชทของแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าแบบกินข้าวไหมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบหนูรักพี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วอะเราไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยเราเหนื่อยกับการที่จะต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะเราอยากหายก็เลยเป็นจุดที่เราตัดสินใจว่ายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นยอมรับในสิ่งที่มันเป็นนะตอนนี้แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ค่ะว่ามันคือโรคซึมเศร้าใช่ยังไม่รู้แต่ว่าเรารู้ว่าจิตใจเราไม่ปกติก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาจิตแพทย์น่าสนใจมากเลยว่าเมื่อเราบอกกับตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนตัวเองและฉันจะหายและฉันจะหาทางรักษาเนี่ยชีวิตมันปรับทันทีเลยใช่ไหมผ่านมาหลายเดือนจะไม่เคยมีคำพูดนั้นในหัวเลยมันเหมือนกับยังงงอยู่เลยอยากจะจมดิ่งไปกับมันด้วยซ้ำแต่พระอาจารย์บอกว่าพอละเดี๋ยวฉันจะหาทางออกแล้วมันร่างกายมันเปลี่ยนไปเลยณตอนนั้นแล้วเส้นทางสู่การรักษาเป็นยังไงบ้างตอนนั้นแบบไปที่คลินิกค่ะก็ของคุณหมอก็แบบเห็นว่าคนอายุเท่าเรามาหาเยอะมากเราก็เลยรู้สึกโอเคแบบใจชื้นขึ้นแล้วว่ามันไม่ได้แปลกที่เราจะเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็คือต้องตรวจเลือดเลยเขาก็จะดูจากสาเหตุอะค่ะว่ามันเป็นจากอะไรบ้างอย่างเช่นแบบเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจด้วยบวกกับเคมีอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับเคมีในสมองจริงๆค่ะว่ามันทำงานผิดปกติก็ไปตรวจเลือดสรุปว่าโอเคเราเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ต้องทานยาค่ะรักษาอยู่ประมาณ2 ปีอะค่ะถึงจะแบบรู้สึกว่าโอเคมันหายไปแล้วเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลิกกินยาแล้วที่เรามานั่งคุยวันนี้เนี่ยจะมานั่งเปิดใจเป็นครั้งแรกเป็นทางการกับวูดดี้แล้วก็คุยกันกับทีมงานว่าวันนี้เราจะมาเปิดใจ2 มิติเนาะทางด้านจิตใจนะครับที่เจอมาแล้วก็ทางกายภาพที่เจอมางั้นเราจะมาครึ่งหลังเรื่องกายภาพแล้วที่พี่อ่านดูเรื่องราวของคุณแล้วพี่ก็โอ้ด้วยความที่ว่าพี่เห็นหน้าตาของเรามาโดยตลอดแล้วไม่คิดว่ามันน่าจะมีปมอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องของรูปลักษณ์ของเราอ่ะมันเจอกับอะไรบ้างในช่วงที่ผ่านมาเล่าให้ฟังสิโอ้ยเจอตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเลยค่ะคือตอนนั้นน่ะเราเข้าวงการมาอายุ16ครับเรายังเด็กอยู่อะค่ะแล้วเราก็เป็นคนบ้านๆเลยคือเราแบบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องในวงการเลยเราไม่รู้ว่าอะไรสวยไม่สวยอะไรเงี้ยคือเรามาเป็นนักร้องได้เราก็คิดว่าฉันคงหน้าตาดีแล้วแหละเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่พอเราเริ่มทำงานเราก็เริ่มเห็นว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้บุคลิกของเรามันดูไม่ดีหลักๆเลยก็เรื่องตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นเป็นคนแบบตาตี่แล้วก็มันเลยเหมือนกล้ามเนื้อตาข้างหนึ่งคือหน้าแจมซี่ข้างขวาค่ะมันจะเหมือนอ่อนแรงค่ะมันก็จะหล่นมันก็จะหย่อนแล้วบางทีเวลาเราทำงานเราถ่ายรายการอะไรก็แล้วแต่ถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะดูเหมือนกับว่าเราง่วงตลอดเวลามันทำให้คนเข้าใจผิดว่าน้องไม่ตั้งใจทำงานน้องง่วงอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่คอมเมนต์มาในโซเชียลเหรอทีมงานพูดเลยค่ะใช่คอมเมนต์กลับไปที่ค่ายเลยว่าน้องดูไม่ตั้งใจทำงานเลยน้องง่วงตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบวกกับตอนนั้นโซเชียลมีเดียมัน10 กว่าปีที่แล้วเนาะมันยังไม่มากสุดก็พันทิปอะใช่มากสุดก็แบบพันทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สถานะตอนนั้นแบบถ้าเป็นตอนนี้ดาราสามารถโต้ตอบเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอยู่ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถโต้ตอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ถูกบูลลี่แบบหนักอยู่ไม่เห็นสวยเลยหน้าตาแบบน่าเกลียดบางทีก็บูลลี่ไปว่าพ่อแม่แบบเอาลูกมาทำงานหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเรายังเด็กอ่ะเราอ่านอะไรแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันกระทบจิตใจเรามากเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยแบบเธอว่าฉันไม่สวยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันจะแก้ไขมันอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันจะให้เธอมองว่าฉันสวยให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำอะไรบ้างครับทำตาเลยค่ะอย่างแรกเลยเราบอกแม่เลยว่าอยากทำตาเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วนอกจากเรื่องสวยไม่สวยแล้วอ่ะก็คือเรื่องของบุคลิกภาพในการที่ทำงานด้วยอย่างที่บอกอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนแบบคนเข้าใจผิดไปอ่ะว่าไม่กระตือรือร้นในการทำงานเพราะว่าแบบหน้ามันดูเหมือนไม่รับแขกตลอดหน้ามันตามันตกหน้ามันดูเขียวเฉาอะค่ะก็เลยไปทำแต่ว่าตอนนั้นก็ทำแบบว่าโรงพยาบาลไหนมีก็ไปเลยไม่ได้สกรีนเลยค่ะมั่วมากเลยสมัยก่อนเขาไม่มีรีวิวด้วยเนาะใช่คือตอนนั้นนะคะการศัลยกรรมหรือทำอะไรมันน้อยมากๆเลยมันหายากมากๆถามใครก็ไม่มีใครบอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ไปแบบมั่วซั่วปัญหาเยอะมากเจออะไรบ้างตอนนั้นไปทำอะค่ะก็คือตาเราปูดเหมือนเป็นหอยแครงอะค่ะหอยแครงที่มันแบบฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอยู่อย่างนั้นประมาณ6 เดือนแย่มากเลยแล้วก็ที่เย็บไว้มันก็เย็บได้ไม่นานก็หลุดกลับไปจุดเดิมใหม่เจ็บตัวฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับไปแก้ก็ไม่กล้ากลับไปแก้ที่นั่นเลยแล้วหลังจากตอนนั้นก็ทิ้งระยะไปนานมากค่ะเพราะว่าเราเข็ดอะทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นเริ่มแบบมีเทรนด์แบบว่าศัลยกรรมเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเราก็ที่เกาหลีเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองไปซิอะไรไปด้วยไปค่ะไปทำตาเนี่ยนะใช่ไปทำตาแต่ว่าตอนเนี้ยรีเสิร์ชข้อมูลมันอย่างดีแล้วโอเคไว้ใจเชื่อถือได้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปตอนนั้นก็ไปบอกหมอที่นั่นว่าไปบอกหมอว่าทำยังไงก็ได้ให้ตาหนูไม่ง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็บอกว่าโอเคเรากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสาเหตุอย่างนี้ซ้ายขวาไม่เท่ากัน
เราต้องเย็บกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็ค่อยถึงเย็บชั้นตานะตอนนั้นก็เย็บเป็นเหมือนเย็บกล้ามเนื้อตาแล้วก็เย็บ3จุดพอหลังจากทำเราก็รู้สึกโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีบางตรงที่เรายังไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจมจะมีตาข้างขวาเนื้อที่หัวตาข้างขวามันหย่อนมันก็จะเหมือนหัวตาข้างเนี้ยของเรามันเปิดแล้วแต่ข้างเนี้ยมันตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแต่งหน้าหรือว่าถ้าเวลาถ่ายละครจะเห็นชัดแต่ถ้าไม่ได้ถ่ายละครจะเห็นไม่ค่อยชัดมากนี่2 แห่งแล้วนะค่ะใช่แล้วก็ออกมาไม่เป็นอย่างที่ต้องการไม่เฟลอีกเหรอส่วนใหญ่ตอนนี้คนก็จะรู้สึกว่าเทรนด์เนี่ยถ้าเราศัลยกรรมเราต้องไปที่เกาหลีไปเกาหลีแล้วจบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราไปทำมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หมายความว่าไปทำที่เกาหลีแล้วปัญหามันจะจบทุกอย่างมันจะแบบเพอร์เฟกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไม่ได้แฮปปี้กับผลของมันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันอยู่ที่ตัวคุณหมอมากกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าฉันบินไปเกาหลีเจอหมอเกาหลีแปลว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่มีถ่ายละครหรือซีรีส์เราจะแอบหงุดหงิดกับตาของเราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้กำกับก็จะบอกว่าเหมือนหน้าข้างนี้ตามันไม่เท่ากันหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยมันวอร์มมาเลยอย่างเงี้ยหรอมันเห็นชัดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เสียเซลล์ทุกครั้งที่ได้ยินสินิดนึงใช่ค่ะแล้วก็เลยแบบอยากจะทำอะไรกับมันแต่ว่าคือถ้าจะทำเราก็ไม่อยากจะไปทำที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือตอนนั้นเราก็หาข้อมูลมาดีแล้วการที่เราจะแก้จุดเล็กๆน้อยๆอะค่ะมันยากกว่าการที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วอยู่ดีเย็บไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่มั่นใจว่าถ้าเราไปทำที่นู่นแล้วเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาตัวเราอยู่ที่ไทยมันยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำที่ไทยอยากจะหาหมอที่แบบเราไว้ใจได้เขาแบบดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบตอนนั้นก็เลยโอเคงั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันก็เลยไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยจนจะมาเจอหมอไก่ก็คือเข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่ามันมีทางแก้สำหรับหัวตาของฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองไปปรึกษากับหมอไก่ใช่แล้วหมอไก่ว่าไงตอนที่เห็นตาคุณตอนแรกเราก็บอกหมอไก่ไปว่าเราอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราติดใจเรื่องตรงนี้อยู่มันสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็อธิบายแบบละเอียดมากๆเลยเขาก็จะอธิบายให้เราเข้าใจว่าตาของแต่ละคนมีข้อจำกัดไม่ใช่อยู่ดีๆแบบฉันอยากตาเหมือนคนนี้แล้วมันสามารถทำได้เลยคือเขาจะค่อยๆอธิบายว่าคอนดิชันเราเป็นอย่างนี้ถ้าทำมันจะได้ประมาณไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโอเคไหมแล้วหมอจะทำให้แบบเต็มที่มันจะได้ประมาณนี้นะเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยรู้สึกว่าเราเจอหมอที่คุยแล้วเรารู้สึกมั่นใจแล้วอะค่ะแล้วสิ่งที่หมอไก่ทำให้คือที่คุณหมอไก่ทำให้ก็จะเป็นกรีดยาวค่ะแล้วก็เย็บกล้ามเนื้อตาเหมือนกันก็กรีดยาวเพื่อที่จะแก้ตรงหัวตาของแจมด้วยแล้วก็ชั้นตาให้มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหลังจากตอนที่เราทำที่เกาหลีมันก็หลายปีมาแล้วเหมือนกันนะคะผ่านไปกี่เดือนกว่าจะเห็นผลลัพธ์อันนี้ก็เพิ่งประมาณไม่ถึงเดือนครึ่งอ๋อเหรอเดือนนิดๆอันนี้คือมันเข้าที่มากเลยนะสำหรับพี่อ่ะใช่ค่ะเพราะระหว่างที่คุณเล่าให้พี่ฟังว่าเจอปัญหาโน่นนี่นั่นพี่ยังแบบแจมที่นั่งอยู่ต่อหน้าพี่ไม่เห็นหายเร็วมากตำหนิอะไรเลยที่ตาของคุณค่ะก็เลยสงสัยไงว่า อยากจะรู้ไงว่าที่เล่ามาเนี่ยมันไปจบลงยังไงปรากฏจบที่หมอไก่ใช่ค่ะก็คือแบบหายเร็วมากตอนแรกนึกว่าจะนานกว่านี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เลเวลของความมั่นใจมันบูสต์ขึ้นมาไหมตอนนี้ก็เราจบกับตาของเราแล้ว คือเราแฮปปี้แล้วมันไม่มีตรงไหนที่เรารู้สึกว่าตะขิดใจนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยคือตอนนี้เราแบบเราตื่นมาเราส่องกระจกเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้อะไรเงี้ยค่ะคือแจมอยากจะบอกว่าบางทีคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องหมกมุ่นกับการทำศัลยกรรมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวแจมรู้สึกว่าเราไม่ได้ศัลยกรรมเพื่อเอาใจใครอะเรารู้สึกว่าเราทำเพื่อตอนที่เราตื่นเช้ามาในทุกๆวันแล้วเราเห็นหน้าตัวเองแล้วเรามีความสุขกับมันนะคะเรารู้สึกมั่นใจเราออกไปไหนเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวว่าคนจะมามองจุดนี้ของฉันไหมคนจะมามองตรงนั้นของฉันไหมคนจะมาจ้องไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้บุคลิกของเรามันไม่ดีอะค่ะแต่ถ้าเรามั่นใจตัวเองเราก็รู้สึกว่าโอเคฉันชอบตัวของฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจมก็เลยรู้สึกว่าโอเคการศัลยกรรมมันไม่ใช่สิ่งที่แย่อย่างที่ทุกคนคิดอะค่ะแต่ถ้าเราหาข้อมูลให้มันดีก่อนและแน่นอนความพอดีของคนที่อยู่ในกระจกมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนและความพอใจใช่ค่ะใช่ไหมครับค่ะคือเราไม่สามารถมาวัดและเปรียบเทียบกันได้แล้วมันก็ไม่ใช่ร่างกายของใครนอกจากเป็นร่างกายของฉันและยิ่งทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจมันก็จะมีความมั่นใจในพื้นที่อื่นๆในชีวิตที่มันตามมาด้วยพี่ดีใจที่คุณสามารถแก้เรื่องนี้ได้เดี๋ยววันนี้เราจะถามหมอไก่หน่อยดีกว่าเนาะว่าทำอะไรไปบ้าง
สวัสดีครับหมอไก่ครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับ3 ปีสวยขึ้นหรือเปล่าครับหมอไก่ อุ้ยขอบคุณมากค่ะ ของน้องแจมเนี่ยหมอไก่ได้ทำอะไรบ้างครับ ของน้องแจมเป็นเคสที่ยากเคสหนึ่งนะคะ ยากเลยใช้คำว่ายากปัญหาที่มาคืออะไรอะครับ เพราะว่าน้องเขาเป็นเคสแก้ครั้งที่ 3 แล้ว เวลาเป็นเคสแก้จะมีพังผืดหรือว่าตัวพังผืดค่อนข้างเยอะมากกว่าเคสใหม่ๆ อันที่ 2 พวกลักษณะอนาโตมีหรือว่าพื้นฐานของเปลือกตา ก็อาจจะไม่เหมือนกับเคสใหม่ที่ไม่เคยมีพังผืดอะไรมาก่อนเลย ครับ อันที่ 2 เคยแก้กล้ามเนื้อตามาแล้วด้วย ครับ ทำให้ชั้นตาสองข้างเหลื่อมกันหรือไม่เท่ากัน ครับ เราจะประเมินได้ยากว่า 1. อาจจะไม่เท่ากันเดิมอยู่แล้วหรือเปล่า มากน้อยแค่ไหน อันที่ 2 หรือเป็นจากการทำตา 2 ครั้งแรกเลยทำให้ชั้นตาไม่เท่ากัน ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแก้ไขนอกจากประเมินก่อนทำแล้ว เวลาทำเราจะต้องไปคิดในขณะที่เราทำตลอดเวลาค่ะ ว่าให้คนไข้ลืมตาดูเพื่อเช็คประเมินตลอดเวลาว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราถึงขั้นตอนนี้แล้วตาสองข้างใกล้เคียงกันหรือยัง แล้วเราต้องปรับแก้ตรงไหนบ้าง ถ้าปรับแล้วมันยังไม่เท่ากัน เราต้องปรับใหม่ต้องใช้วิธีไหน ครับ คือคิดตั้งแต่ก่อนแล้วก็ตอนเข้าไปทำ ที่เรารู้จักกันมา10 กว่าปีเนี่ยกี่เคสครับหมอไก่เคยนับไหมฮะ โอ้เยอะมากค่ะ เยอะมากมีทั้งเคสใหม่แล้วก็เคสแก้ค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่เคยนับจำนวนไหมหมอไก่เองอะ โหไม่เคยนับเลยค่ะเพราะว่าคนทำงานเวลามันจะผ่านไปเร็วมาก ใช่ค่ะ ไม่รู้หลักพันหลักหมื่นแล้วมั้งป่าน เอา เนี้ย เกินน่าจะเกิน ใช่ไหม ค่ะคิดว่าน่าจะเกิน ใช่ไหมครับ ใช่ และ ค่ะ เคสเนี่ยก็น่าจะเป็นเคสที่ท้าทายเคสหนึ่ง ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่อะไรใหม่ ตอนนั้น ใช่ค่ะ คิดเลยไหมครับว่าน่าจะช่วยเขาได้ ไม่ได้คิดว่าจะช่วยไม่ได้ค่ะ อ่า แต่ว่าจะแนะนำคนไข้เสมอว่าหมอจะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามปรับปัญหาของคนไข้ที่มีอยู่ ถ้าเขากังวลเรื่องความไม่เท่ากัน เราก็จะแนะนำว่าเราจะพยายามทำให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด เท่าที่เราจะทำให้ได้ จะไม่ได้คิดว่าเคสนี้น่าจะแก้ไม่ได้จะไม่คิดแบบนั้น เพราะไก่รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพียงแค่เราพยายามพอหรือยัง ครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังพยายามไม่พอเราลองปรับวิธีแก้ไขใหม่ไหมอาจจะตอนก่อนทำเราอาจจะคิดว่าเราจะแก้อีกแบบหนึ่งแต่พอไปทำเสร็จ แล้วเรารู้สึกว่าแก้วิธีนี้แล้วลืมตามามันยังไม่เท่ากัน เราอาจจะแก้อีกวิธีหนึ่งก็ไปวิเคราะห์กันในฟิลอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะจะไม่สามารถการันตีได้ 100% กับคนไข้ทุกคนว่าทำแล้วจะเท่ากันเป๊ะเลย ออกมาจะสวยแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้ ครับ ค่ะผลตอบรับขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่ว่าไก่จะแนะนำคนไข้เสมอค่ะว่าหมอจะพยายามทำให้สองข้างใกล้เคียงกันให้มากที่สุด แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แจมบอกว่าเข้าที่เร็วมากเลย ผมก็เลยถามว่าเทคโนโลยีวันนี้มันต่างจากสมัยก่อน หรือว่าเป็นแค่วิธีการทำ แต่ว่ามันเป็นที่เทคนิคของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ครับ เพราะว่าตา จมูก หน้าอก แต่ละสัดส่วน อืม การใช้น้ำหนักมือไม่เหมือนกัน หมอทำหน้าอกด้วยเหรอครับ ไม่ค่ะถ้าเทียบกัน อ๋อ ทำศัลยกรรมในแต่ละจุด การใช้น้ำหนักมือแต่ละจุดไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ตาเป็นอวัยวะที่ละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นคุณหมอที่ค่อนข้างมีความละเอียดปราณีตก็จะได้เปรียบมากกว่า ครับ มือเบาก็จะได้เปรียบมากกว่า อืม การช้ำหรือว่าขั้นตอนในการทำแต่ละขั้นตอนถ้าเราละเอียดวิเคราะห์ได้ตรงจุด เราก็จะสามารถแก้ปัญหาคนไข้ได้ตรงจุด การบอบช้ำหลังจากการทำศัลยกรรมก็จะมีแต่น้อยค่ะ ครับ ไม่ใช่ไม่มีเลย หลังจากที่ตาเข้าที่แล้วพึงพอใจไหมครับตอนนี้ ชอบมากค่ะ ชอบมาก รู้สึกแบบแฮปปี้เลยอ่ะ เขาเปลี่ยนไปไหมครับ จากวันแร ส ก วย ที่เจอ ขึ้น สวยขึ้นค่ะ เออ เพราะว่าจริง ๆ ดีใจมากที่น้องเขาชอบ เพราะว่าตอนทำรู้สึกกังวลเหมือนกัน เกรงว่าเราจะแก้ปัญหาน้องเขาได้ไม่ 100% ครับ อยากให้เขารู้สึกพอใจจริง ๆ หมอทุกคนไก่ว่ามีความคิดนี้อยู่ในหัวตลอดเวลาค่ะ คือเวลาเรารักษาคนไข้ไม่ว่าจะรักษาโรคหรือว่าเป็นศัลยกรรมนะคะ ทุกคนอยากให้คนไข้สวยขึ้น ทุกคนอยากให้คนไข้พอใจ จริง ๆ ทุกคนจะคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาคือ แค่น้องเขารู้สึกพอใจรู้สึกดีใจว่าตาเขาสวยขึ้น อันนั้นคือรางวัลที่ดีที่สุดแล้ว ฟังเรื่องของแจมแล้วผมอยากรู้ว่าหมอไก่รับเคสแก้เยอะไหมครับ เยอะค่ะ มีทั้งเคสใหม่แล้วก็เคสแก้ค่ะ ครับ ค่ะ เคสแก้
มาใน ทั้ง รูปแบบใดฮะส่วนใหญ่ มีตั้งแต่เคสแก้ครั้งเดียวเคสแก้กล้ามเนื้อตาเคสแก้ซิลิโคนเคสแก้ฟิลเลอร์มีทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้หมอไก่ลงเองทุกเคสไหมครับคือคนมันเยอะมากอะตอนนี้ทำยังไง ใช่ อะครับ จะประเมินคนไข้เองทุกเคสค่ะ ประเมินเบื้องต้น แนะนำเบื้องต้น แล้วก็พิจารณาเบื้องต้น ให้คนไข้รับทราบข้อมูล แล้วหลังจากนั้นคนไข้ก็จะพิจารณาเองตัดสินใจเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ นั่นหมายถึงว่าในด่านแรกหมอจะพิจารณาทุกเคสที่ส่งเข้ามา ใช่ค่ะ ประเมินชั้นตาเบื้องต้น แล้วก็แนะนำเบื้องต้น วิธีการแก้ไขให้คนไข้ค่ะ ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสคุยกับหมอไก่มาโดยตลอด และทุกครั้งที่คุยกับหมอไก่คนก็จะถามตลอดเลยว่าพี่วูดดี้คุณวูดดี้คะแบบว่าจะสามารถติดต่อกับหมอไก่ได้ไงคิวแน่นมากเลยค่ะเราจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่งเข้ามาหรือว่าติดต่อไปนะครับคิดว่าระบบในวันนี้น่าจะดีกว่าสมัยก่อน ใช่ค่ะ เรามี Line หลง Line แอดเนี่ยมันสมัยก่อนอาจจะเป็นแค่ call center ซึ่งมันอาจจะใช้เวลานานแต่วันนี้เชื่อว่าหมอไก่และทีมงานมีเทคโนโลยีเตรียมรับมือกับสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววูดดี้ขึ้นรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทุกคนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Line แอดเบอร์โทรช่องทางการติดต่อสำหรับคลินิกของหมอไก่ Medical Clinic มีแอดนำหน้านะครับ @medical clinic ลองเสิร์ชหาดูนะครับแล้วก็ยังมี Facebook @atmedical clinic ซึ่งขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับหลายๆคนที่ดูตั้งแต่วูดดี้สัมภาษณ์หมอไก่ตั้งแต่นู้นจนถึงวันนี้ก็เนี่ยเป็นเคสแก้เยอะเหมือนกัน เยอะ เพราะว่าเนี่ยพี่มาเจอปัญหานู้นลูกนี้ไปหาหมอไก่ดีกว่าจะได้แบบจบตั้งแต่แรกนะครับแต่ตอนนี้ก็ดีที่มีหมอไก่คอยช่วยเหลือนี่แจมก็เลยกลับมามั่นใจได้อีกครั้งหนึงมีอะไรจะบอกคุณหมอไหมครับ ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ คือแบบหนูอ่ะดีใจมาก เพราะว่าที่หนูแบบอยากจะแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเราไม่กล้าเลยกับคุณหมอคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบบางทีไปคุยหรืออะไรเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่มั่นใจเลย แต่ว่าคุณหมอทำให้เรามั่นใจ แล้วก็ตอนที่กำลังทำอยู่เลยอะค่ะ คุณหมอบอกตลอดเลยว่าเอ้ยตรงนี้มันอย่างนี้นะอะไรเงี้ยลืมตาซิเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนที่เรากำลังทำอยู่อะมันยังไม่เสร็จแต่เรารู้ได้เลยว่ามันต้องดีแน่ๆอะค่ะเพราะว่าคุณหมอแบบละเอียดมากๆอะค่ะ ครับความละเอียดเป็นเรื่องสำคัญมากและหมอไก่ขึ้นชื่อมากว่าละเอียดมาก ในวงการการทำตานะครับจะบอกว่าใครดูมาถึงจุดนี้คุณโชคดีมากนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าทีมงานวูดดี้กระซิบบอกวูดดี้ว่าเขาได้คุยกับทางทีมงานคุณหมอไก่วันนี้เราจะแจกนะครับการทำตาให้ฟรีถึง2เคสด้วยกันคนที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้จะมี2ท่านด้วยกันครับที่จะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวเราจะปะรายละเอียดไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้มีโอกาสทำตาฟรีกับหมอไก่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณหมอไก่มากๆนะครับที่แวะมาพูดคุยกับวูดดี้ครั้งหนึ่ง ด้วยค่ะ นะครับขอบ ให้ คุ โอ ณ กาส ที่ อีกครั้งหนึ่ง ดูแลชีวิตของเธอคนนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณแจมด้วยนะครับ ค่ะ นะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวของแจมให้กับ ค่ะ พี่และทุกๆคน เชื่อว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตใจและกายภาพ เราแก้ได้ทั้งสองปมแต่ใดที่เรามีความตั้งใจเลยว่าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองนะครับหลังจากนี้ไปเจอปัญหาอะไรก็ลุยเลยเนาะ ค่ะ ไม่ต้องรอ